กินในการก็คนกินกันนะเขาบอกปากต่อปากไงว่าร้านนั้นเดินดีกว่าร้านนั้นดีกว่าเรียนแม่งหน่อยเลยทุกอย่างเลยงงว่ะเก็บตังค์นะครับ